สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาสอนใช้ตัว Portable Calibrator 2422 สร้างสัญญาณให้กับเครื่องมือวัดนะครับซึ่งตัวที่ผมนำมาใช้ก็จะเป็นตัว Temperature Controller REX F400 นะครับซึ่งตัว REX F400 นี้จะมี Input เป็น Thermocouple Type J และมี Output เป็นสัญญาณมาตรฐาน 4-20 มิลลิแอมป์ในการต่อสาย power นะครับจะเป็นไฟ AC 100-240 โวลต์ต่อเข้าที่ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 ครับต่อมาจะเป็น Input นะครับเราจะใช้แบบ Thermocouple ทำการต่อขั้วบวกเข้ากับช่องที่ 20 และขั้วลบเข้าที่ช่องที่ 21 ครับเมื่อต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมี power เข้าที่ช่อง 2 และช่อง 3 ส่วน input จะอยู่ที่ช่องที่ 20 และช่องที่ 21 ต่อมาเราจะทำการจ่าย power ให้กับตัว temperature controller เมื่อทำการเปิดตัว temperature controllerก็จะมีในส่วนของ PV นะครับจะเป็นค่าที่ตัว Temperature Controller รับเข้ามาซึ่งตอนนี้ยังไม่มีค่าใดๆและในส่วนของ SV หรือว่าค่า Set Point นะครับจะเป็นค่าที่เราสามารถตั้งได้โดยการกดปุ่ม Set 1 ครั้งหลังจากนั้นในส่วนของ SV จะกระพริบนะครับและเราสามารถปรับค่าได้โดยการกด3ปุ่มนี้นะครับโดยที่ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเอาไว้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับและปุ่มนี้จะเอาไว้ลดค่านะครับส่วนปุ่มนี้จะเอาไว้เพิ่มค่านะครับซึ่งผมจะตั้งเซตพอยต์ไว้ที่ 30ก็ให้เราทำการกดปุ่มเซตอีก1 ครั้งนะครับเพื่อกดยืนยันค่า SV ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอะลามนะครับตัว Temperature Controller นี้ก็จะมีอยู่2อะลามซึ่งเราสามารถปรับค่าอะลามได้โดยการกดปุ่มเซตค้างไว้5 วินาทีครับก็จะเข้ามาสู่หน้าอะลามนะครับซึ่งเราสามารถปรับได้ว่าจะให้เป็นอะลามไฮหรือว่าอะลามโลนะครับซึ่งตอนนี้อะลาม1ผมได้ปรับให้เป็นอะลามไฮอยู่ที่5 องศาเราสามารถปรับค่าของอะลามได้โดยการกดปุ่ม3 ปุ่มนี้นะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของอะลาม2นะครับให้เราทำการกดปุ่มเซต1 ครั้งก็จะเข้าสู่หน้าอะลาม2นะครับในส่วนของอะลาม2นะครับผมจะตั้งให้เป็นอะลามโลค่าจะอยู่ที่-5 องศานะครับสามารถปรับค่าได้โดยการกดที่3 ปุ่มนี้นะครับการทำงานของตัวอะลามนะครับเมื่อค่า PV หรือว่าค่าที่ตัว Temperature Controller รับเข้ามาสูงกว่าค่า Set Point ขึ้นไป5 องศาหรือว่า35 องศาขึ้นไปตัวอะลาม1ก็จะทำงานนะครับเพราะเราได้ตั้งอะลาม1ให้เป็นอะลามไฮแต่ถ้าเกิดค่า PV ต่ำกว่าค่า Set Point ลงมา5 องศา
หรือว่าต่ำกว่า25องศาลงมานะครับตัวอะลาม2ก็จะทำงานเพราะผมได้ปรับอะลาม2ให้เป็นอะลามโลในส่วนของตัวคาลิเบเตอร์นะครับให้ทำการต่อสายเข้าที่ขั้วเอาต์พุตนะครับและทำการเลือกเลนส์ไปที่เทอร์โมคัพเปิลไทป์ J ซึ่งตอนนี้เลนส์ของตัวคาลิเบเตอร์จะอยู่ที่1โวลต์นะครับให้ทำการปรับโดยการกดปุ่มเลนส์ในเลนส์นี้ของตัวคาลิเบเตอร์นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เพิ่มค่าในหลักทศนิยมนะครับและปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เพิ่มค่าในหลักหน่วยและปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ไว้เพิ่มค่าในหลัก10และปุ่มนี้จะเอาไว้เพิ่มค่าในหลักร้อยต่อมาทำการต่อเอาต์พุตของตัวคาลิเบเตอร์เข้ากับอินพุตของตัว Temperature Controller นะครับโดยที่ต่อขั้วบวกเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบเข้ากับขั้วลบเมื่อเราทำการต่อตัวคาลิเบเตอร์เข้ากับตัว Temperature Controller นะครับตัว Temperature Controller ก็จะทำการวัดค่าของอุณหภูมิห้องซึ่งตอนนี้จะอยู่ที่23องศาค่าก็จะต่ำกว่า25องศานะครับในส่วนของอะลาม2ก็จะทำงานต่อมาจะทำการเพิ่มค่า PV ของตัว Temperature Controller นะครับเพื่อให้ค่าเทียบเท่ากับค่า Set Point และดูการทำงานของอะลามซึ่งค่า PV ตอนนี้จะเริ่มต้นที่22องศานะครับตอนนี้ค่า PV ก็จะอยู่ที่33องศานะครับซึ่งจะไม่สูงกว่า35หรือว่าต่ำกว่า25ตัวอะลามก็จะไม่ทำงานนะครับทั้งอะลาม1และอะลาม2ต่อมาจะทำการเพิ่มค่า PV ให้สูงกว่าค่า Set Point นะครับเพื่อดูการทำงานของตัวอะลามตอนนี้ค่า PV จะอยู่ที่39องศานะครับซึ่งจะสูงกว่า35องศาตัวอะลาม1ก็จะทำงานต่อมาเราจะทำการจำลองอุณหภูมิโดยที่จะเสียบสาย RJ Sensor เข้าไปด้วยโดยปกติแล้วเมื่อเราเพิ่มค่า
ค่าก็จะเริ่มจากที่อุณหภูมิห้องหรือตอนนี้จะอยู่ที่ 23 องศาแต่เมื่อเราเสียบสาย RJ sensor เข้าไปค่าอุณหภูมิก็จะเริ่มจากค่าที่เราตั้งหรือค่าที่เรากำหนดโดยผมจะลองทำการสร้างค่าอุณหภูมิที่ 30 องศาค่าที่ตัว PV ก็จะอยู่ประมาณ 30 องศาตัวอะลามก็จะไม่ทำงานต่อไปผมจะลองที่ 36 องศาเพื่อให้อะลาม1ทำงานค่าตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 36 องศาตัวอะลาม1ก็จะทำงานค่าที่ตัว PV กับค่าที่ตัว Calibrator ก็จะเท่ากันที่ 36 องศานี่ก็จะเป็นการใช้ตัว Portable Calibrator สร้างสัญญาณให้กับเครื่องมือวัดนะครับซึ่งใครที่ศึกษาและไม่เข้าใจก็สามารถย้อนไปดูคลิปการใช้ Portable Calibrator เบื้องต้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ